นั้นเมื่ออาจารย์ก็พี่พร้อมแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับภายใต้หัวข้อรอมฎอนเดือนอันประเสริฐมุสลิมต้องแก้แปลงนะครับวันนี้ต้องมาสู้เราبسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله นะครับก่อนอื่นประการแรกก็ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องที่รักที่มีเกียรติทุกท่านนะครับค่ำคืนนี้ได้เจอกับพี่น้องอีกนะที่ท่าทองใหม่จะลงเนี่ยนะครับแล้วก็คืนนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์เราจะพูดคุยเรื่องของรอมฎอนเช่นกันเสียงน่าจะพอได้ยินนะพี่น้องนะอินชาอัลลอฮ์นะแหบไปบ้างต้องขอมาอัพนะครับวันนี้ทำไมมุสลิมต้องให้ความสำคัญกับรอมฎอนนะเราจะไม่ค่อยคุยเท่าไหร่นะพี่น้องว่ามุฮัรรอมเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงหรือซอฟัตเดือนแห่งการอิสลามหรือว่าเดือนรอญับเดือนแห่งการพัฒนาตัวเองจริงๆทุกเดือนเนี่ยอัลฮัมดุลิลลาห์สำคัญหมดเลยแต่วันนี้ที่มุสลิมเราพี่น้องที่รักให้ความสำคัญแล้วก็โฟกัสไปที่รอมฎอนเนี่ยเพราะอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ให้ความสำคัญกับเดือนนี้มากถ้าวันนี้เรารู้นะครับว่ารอมฎอนเราจะได้อะไรบ้างผมว่าทุกคนอยากจะให้เกิดรอมฎอนพรุ่งนี้เลยถ้าเรารู้ว่ารอมฎอนเป็นเดือนที่เราจะได้กำไรอะไรบ้างทุกคนอยากจะให้เกิดรอมฎอนเดี๋ยวนี้เลยอันใดนะครับพี่น้องหากไม่มีสาระสำคัญเนี่ยอัลลอฮ์ไม่เอ่ยในกุรอานแน่นอนเวลาเอ่ยถึงเดือนเนี่ยนะครับอัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานว่าอินนะอิดดะตัชชูฮูรอินดัลลอฮ์อินนะอิดดะตัชชูฮูรอินดัลลอฮ์12 شهرا في كتاب الله แท้จริงเดือนนะที่อัลลอฮ์มี12เดือนพี่น้องดูง่ายๆในกุรอานอัลลอฮ์บอกชัดเจนว่าเดือนมี12เดือนดูนะครับความที่อัลลอฮ์ประกาศในกุรอาน 1,400 กว่าปีว่าเดือนมี12เดือนทั่วโลกรู้ว่ากุรอานเป็นของมุสลิมกุรอานเชื่อมั่นว่าเป็นคำดำรัสของอัลลอฮ์ถามพี่น้องว่าในโลกมีคนปฏิเสธและแอนตี้และต่อสู้กับอิสลามมีไหมครับยะฮูดีมีใช่ไหมนัสรอนีมีใช่ไหมตลอดจนคนอื่นๆอีกทั่วโลกที่จะเป็นศัตรูกับอิสลามและจะพยายามบอกว่าอิสลามเป็นของไม่จริงท้ายอย่างเดียวเองถ้าเขามีความสามารถลองกำหนดเดือนในโลกอย่าให้ตรง12เดือนพี่น้องอัลลอฮ์ประกาศว่ามี12เดือนถ้าใครนับได้เป็น13เดือนเหลือแค่10เดือนแสดงว่าอัลลอฮ์โกหกทันทีแต่ไม่มีใครทำได้จะคำนวณการขึ้นการดับการตกของดวงจันทร์ครบเป็น1 เดือนยังไงนับก็ได้12เดือนแม้แต่ยะฮูดียังใช้12เดือน
12 เดือนแสดงว่ากุรอานเนี่ยคำดำรัสจากอัลลอฮ์ยืนยันว่า12 เดือนไม่มีใครเปลี่ยนได้จนวันกิยามะห์ถ้าไม่แน่จริงนะครับพี่น้องถ้าไม่แน่จริงอิสลามไม่กล้าประกาศจบ1,000 กว่าปีมาถึงวันนี้แน่นอนอัลลอฮ์บอก12 เดือนหน้าที่อัลลอฮ์ไม่ได้บอกด้วยชื่อ12 เดือนในกุรอานอัลลอฮ์ไม่ได้เอ่ยถึงมุฮัรรอมไม่ได้เอ่ยถึงรอญับอัลลอฮ์บอกมินฮาจาก12 เดือนมี4 เดือนเป็นเดือนฮารอมเดือนต้องห้ามในการจิฮาดนะพี่น้องมุฮัรรอมซุลกิรออะห์อะไรต่างๆซุลฮิจญะห์ต่างๆมาอธิบายอีกในหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่มีอยู่เดือนเดียวอัลลอฮ์เอ่ยในกุรอานเลยเดือนนี้แล้วเอ่ยชื่อด้วยบอกชะฮรุรอมฎอนเดือนรอมฎอนพี่น้องในกุรอานเวลาอัลลอฮ์เอ่ยถึงอะไรนะพี่น้องเอ่ยถึงใครมาชาอัลลอฮ์สุดๆทุกคนพี่น้องที่รักดีสุดๆเลวสุดๆประเภทครึ่งๆกลางๆไม่ค่อยมีในกุรอานอัลลอฮ์เอ่ยถึงอัมบิยะอัลลอฮ์เอ่ยถึงบรรดารอซูลอัลลอฮ์เอ่ยถึงอบูละฮับอัลลอฮ์เอ่ยถึงฮามานอัลลอฮ์เอ่ยถึงฟิรเอานเลวสุดๆดีสุดๆพี่น้องดูนะว่าครั้งหนึ่งความสำคัญเวลาอัลลอฮ์เอ่ยถึงอะไรซอฮาบะห์นบีท่านหนึ่งชื่อท่านอุบัยบินกะอับรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาหาและบอกกับอุบัยว่าท่านจงอ่านกุรอานให้ฉันฟังอัลลอฮ์ใช้ให้ท่านอ่านกุรอานให้ฉันฟังพี่น้องท่านอุบัยถามท่านนบีว่าอัลลอฮ์เอ่ยชื่ออุบัยเลยยารอซูลุลลอฮ์นบีบอกใช่มาชาอัลลอฮ์อุบัยร้องไห้เลยพี่น้องวันนี้อัลลอฮ์เอ่ยถึงรอมฎอนมุสลิมเราต้องเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่อัลลอฮ์เอ่ยสิ่งนี้มีค่ามากๆรอมฎอนอัลลอฮ์ให้ของขวัญแก่มนุษยชาติเดือนแห่งการจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนดีให้ได้รอมฎอนเดือนอื่นเนี่ยเราอาจจะไม่มีแรงในการเปลี่ยนตัวเองเท่าไหร่เพราะชัยฏอนมันเหยียบเต็มร้อยมันทำงานเต็มร้อยแต่พอถึงรอมฎอนซุฟฟิดัติชัยาตินชัยฏอนถูกเลิกแสดงว่าการทำงานของชัยฏอนพี่น้องที่รักเมื่อถึงเดือนรอมฎอนมันไม่สปีดเหมือนเดือนอื่นๆพี่น้องที่รักเป็นโอกาสสำหรับมุมินผู้ศรัทธาที่เขาจะช่วยโอกาสตอนชัยฏอนอ่อนแอตอนนี้ในการอิสลามและเปลี่ยนแปลงเป็นคนดีให้ได้อัลลอฮ์ให้เวลา1 เดือนรอมฎอนถ้าละหมาดไม่ได้เดือนอื่นยากไปโน่นรอมฎอนถ้าหยิบกุรอานอ่านไม่ได้เดือนอื่นยากรอมฎอนถ้าหยุดนินทาไม่ได้เดือนอื่นหนักกว่านี้อีกไปโน่นรอมฎอนถ้าเปลี่ยนนิสัยเลวๆไม่ได้เดือนอื่นจะเลวกว่านี้ให้เวลา1 เดือนเท่ากันหมดทั่วโลกเดือนเดียวในการจะเปลี่ยนแปลงพัฒนา
สะดุ้งแล้วก็ต้องตั้งใจฟังว่าอัลลอฮ์จะสอนอะไรกันเราอัลลอฮ์บอกกุติบะอะลัยกุมุสซิยามถูกฟัดดูแล้วแก่พวกเจ้าในการถือศีลอดได้ถูกบัญญัติแก่พวกเจ้าแล้วพี่น้องดูอัลลอฮ์ใช้ให้อดเพื่อนผมมีเป็นคนจีนเวลาช่วงกินเจไม่กินเนื้อสัตว์นะแต่กินได้ทุกอย่างเลยน้ำถั่วเหลืองผักอะไรกินหมดเลยมันบอกมันไม่กินเนื้อสัตว์อย่างเดียวพี่น้องชาวจีนเพื่อนเรามีคนจีนบอกถือศีลกินเจก็เลยไม่ได้กินเนื้ออะไรกินน้ำกินอะไรที่ไม่ใช่เนื้อสัตว์นะกันเราเคยแม่อิหม่ามซุปบำรุงเหมือนนักบอลเลยสปอนเซอร์เนี่ยมีM100ตบท้ายน่าจะแจ๋วเลยนะล้อเล่นให้อิหม่ามจะไปซื้อผมกินใจสั่นทั้งคืนมาชาอัลลอฮ์นะบอกอดอาหารเจไม่กินเนื้อสัตว์ผมบอกว่ากูก็อดเหมือนกันช่วงเดินบวชเขาเข้าใจว่าเดินบวชบอกมึงอดอะไรบ้างกูบอกอดหมดเลยทุกอย่างกินไม่ได้แม้กระทั่งน้ำบอกจริงเหรอบอกจริง12 ชั่วโมงเอาตั้งแต่พูดซุบฮ์มันไม่รู้จักอีกตั้งแต่แสงเช้าขึ้นจนดวงอาทิตย์ตกอดห้ามกินอะไรเลยบอกมึงอยู่ได้อยู่ไม่ได้กูจะเป็นเพื่อนมึงจนวันนี้ได้ยังไงถ้าอยู่ไม่ได้แล้วก็ตายแน่เลยแสดงว่ามันตกใจอิสลามรอมฎอนอดหมดเลยอาหารน้ำอยู่ได้ทรมานไหมหิวไหมคำถามมาเลยบอกเลยพี่น้องดูสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ในกุรอานอัลลอฮ์ไม่ตรงกับอารมณ์เราเลยสักอย่างเดียวสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ไม่ตรงกับอารมณ์เลยแม้แต่อย่างเดียวจริงหรือไม่หะดีษนบีบอกชัดเลยพี่น้องฮุจิบัติลจันนะตุบิลมะกาสิ่งที่มันปิดล้อมสวรรค์เนี่ยนะเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบทั้งนั้นเลยซุบฮ์อย่างเงี้ยละหมาดอย่างเงี้ยคนชอบกินที่สุดนะครับพี่น้องมุสลิมเราโดยเฉพาะเรื่องกินอันดับต้นๆชมรมเบาหวานเราจึงมีสมาชิกไม่ขาดสายเรื่องกินทั้งนั้นความดันก็เราหัวใจก็เราเบาหวานก็เราสุดท้ายไปเส้นเลือดตีบก็เราสาเหตุอะไรมาจากกินพี่น้องกินนี่อันตรายมากแต่คนก็ชอบกินนบีจึงบอกให้พี่น้องว่าไม่มีอะไรที่เต็มในท้องในเลวร้ายยิ่งกว่าท้องของเราท้องเต็มเมื่อไรเลวร้ายทันทีคนชอบกินแต่อัลลอฮ์ใช้ให้อดเดือนหนึ่งอัลลอฮ์ใช้ให้อดบอก1 เดือนในการถือศีลอดอัลลอฮ์ใช้ตามแน่นอนพี่น้องที่รักความรู้สึกอารมณ์เราเวลาอัลลอฮ์ให้อดมันก็มีท้อมันก็มีอ่อนแอมันก็มีตกใจบ้างอัลลอฮ์บอกกะมากุติบะอะลัลลดีนมินกับลิกุมเหมือนกับสิ่งที่โดยบัญญัติให้แก่คนก่อนพวกเจ้ามาแล้วแสดงว่าโอโซศีลอดไม่ได้วาญิบเฉพาะแค่อุมมะนบีเราก่อนจากนี้โดนมาหมดแล้วพี่น้องดูนะครับเวลาอัลลอฮ์ให้ซอบัรอัลลอฮ์ให้อดทนมนุษย์อ่อนแออัลลอฮ์ปลอบใจไม่ใช่แค่พวกเราที่โดนคนก่อนจากเราโดนอดมาหมดเลยส่วนการเพศไม่ต้องพูดถึงแล้วพี่น้องข้อดีของการถือศีลอดมีอะไรบ้างไม่ต้องไปนั่งคุยแล้วมันรู้หมดแล้วเราเข้าใจหมดแล้วฮิกมัตที่อัลลอฮ์จะให้เต็มไปหมดแต่เราบอกว่า
ลชัยอินซะกาทุกสิ่งทุกอย่างมีการจ่ายซะกาตพี่น้องนะครับเอากรรมกรอัลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสินค้ามีการจ่ายซะกาตเงินทองมีการจ่ายซะกาตเครื่องประดับเพชรอันนี้ทองคำมีการจ่ายซะกาตผลไม้ออกลูกข้าวออกรวงมีการจ่ายซะกาตและนบีบอกว่าวะซะกาตุลจัสดอัศซอมและการจ่ายซะกาตของร่างกายนั่นคือการถือศีลอดสวยงามมากซะกาตคืออะไรพี่น้องเก็บเกินมีโทษกับเจ้าตัวร่างกายเราพี่น้อง1 ปีเราได้ตลอดในการกิน1 เดือนต้องจ่ายซะกาตในการอดแล้วอัลลอฮ์ให้เอาอดไม่กี่ชั่วโมงพี่น้องอดในที่นี้เสียมถือศีลอดรอมฎอน1 เดือนเราทำกันหมดนี่คือการจ่ายซะกาตของร่างกายแล้วเมื่อจ่ายซะกาตอะไรจะได้สิ่งบารักัตจะกลับคืนพี่น้องพวกเป็นโรคอ่ะ อินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้หายแต่ผมจะบอกว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ไม่ตรงกับอารมณ์สิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามตรงกับอารมณ์หมดเลยอัลลอฮ์ห้ามพี่น้องดูไม่ต้องฟังผมก็ได้ลองไปดูอัลลอฮ์ห้ามอะไรเราบ้างเห็นเพื่อนเที่ยวกลางคืนมันสนุกสนานในเทคเราไปไม่ได้มันไปเที่ยวผู้หญิงพี่น้องชีวิตผู้ชายเรามีไม่กี่เรื่องหรอกครับที่เสียคน1 ในนั้นเรื่องผู้หญิงใครไม่ชอบผู้หญิงนอกจากกระเทยใครไม่ชอบพี่น้องเขายาวถึงสะดือก็ชอบสารบัญ8 ผืนก็ชอบแล้วทำไมไม่ทำอ่ะแล้วทำไมไม่ไปเที่ยวอย่างเดียวอัลลอฮ์ห้ามอัลลอฮ์ห้ามอัลลอฮ์ห้ามในเรื่องซินาอัลลอฮ์ห้ามในเรื่องเล่าอัลลอฮ์ห้ามในเรื่องต่างๆนานาสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามบางครั้งตรงอารมณ์แต่วันนี้เราอะไรเงี้ยฝืนได้สู้อารมณ์เราได้ฟาอินนัลจันนะตะฮิอัลมาวะสวรรค์เป็นที่อยู่เพราะสวรรค์ของอัลลอฮ์มันไม่ได้หรอกพี่น้องกับคนกระจอกครับกระจอกไม่ใช่ฐานะแต่กระจอกในเรื่องอามันกระจอกในเรื่องอีหมันใครคือกระจอกพี่น้องไอ้คนบายานก็กระจอกได้วันนี้พี่น้องให้เกียรติเราให้นั่งบายานให้พี่น้องฟังไปอาคิเราะห์ผมอาจจะต่ำกว่าพวกท่านก็ได้ทำไมอะครับสูงหรือต่ำวันนั้นวัดที่อามันและอีหมันเลยบอกว่าสวรรค์ของอัลลอฮ์มันต้องสบัดอดทนสุดท้ายอัลลอฮ์บอกฟังดูรอมฎอนและจะทำยังไงให้เราเข้าสู่รอมฎอนอย่างเต็มรูปแบบพี่น้องต้องทำใจและเข้าใจว่ารอมฎอนเดือนแห่งการอิสลามตัวเองอย่างแท้จริงไม่ใช่เดือนแห่งการทรมานบางคนเครียดรอมฎอนอีกแล้วกูเจออีกแล้วรอมฎอนอีกแล้วเดือนแห่งความยิ่งใหญ่เดือนที่มุสลิมจะต้องให้เกียรติและเข้าสู่รอมฎอนอย่างเต็มที่เราอย่าเข้าทำรอมฎอนแบบกระจอกนะพี่น้องดูไหมเวลาเขาดาวปีใหม่บางที่ตั้งป้ายข้างหน้าเลยนะครับพี่น้องอีก7 วันเขาเรียกอะไรนะส่งท้ายปีเก่าบางที่เขาดาวบนโลกพี่น้องเราวันนี้นะคนมีตังค์ทำได้นะลองทำป้ายให้เขาดูสิพี่น้องมีตังค์อยู่บ้านริมถนนทำป้ายเลยพี่น้องอีก10 วันสู่รอมฎอนนับป้ายลงเรื่อยๆเขาถามว่ามุสลิมทำอะไรกันวะบอกมาชาอัลลอฮ์เรากำลังจะรอเข้าเดือนอันยิ่งใหญ่เรากำลังจะรอเข้าเดือนมุสลิมอันยิ่งใหญ่พี่น้องดูว่ารอมฎอนเวลามาสิ่งใดบ้างที่จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงเพราะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนจริงๆ
กอดรนะคนแก่รู้จักดีเลยพี่น้องไลลาตุลกอดรนะในอดีตเรารู้จักปัจจุบันก็รู้จักอัลลอฮ์ลงกุรอาน30 จุดพี่น้องไลลาตุลกอดรมาฟ้าดุนยาเป้าหมายกุรอานคืออะไรครับเป้าหมายอัลลอฮ์ลงอัลกุรอานเพื่อจะเปลี่ยนแปลงมนุษยชาติไม่ใช่ลงมาเพื่อให้เราอ่านแค่อย่างเดียววันนี้มุสลิมเรามีปัญหาไงพี่น้องกุรอานเราอ่านได้อัลฮัมดุลิลลาห์ได้บุญแน่นอนอินชาอัลลอฮ์แต่สิ่งหนึ่งที่เราพลาดเราอ่านเก่งแต่ทำไม่เก่งบางครั้งพี่น้องที่รักคนท่องจำกุรอานขอโทษนะผมพูดตรงๆหยาบๆมาอับนะเสือกจีบสาวเฉยเลยปากท่องจำกุรอานถ้าภาษาใต้เรียกยังมามีไหมครับมีไหมเด็กเรียนศาสนาอ่านกุรอานแล้วจีบสาวฮาฟิซอมีแฟนมีไหมครับมะไม่รู้หรอกลูกฉันใส่นิกอบเรียนฮาฟิซอใช้ได้ในสายตามากแต่จะใช้ได้หรือเปล่าในสายหน้าที่อัลลอฮ์นั้นไม่มีใครรู้อ่านจำหมดพี่น้องที่รักแต่ไม่อามันนี่คือปัญหาคนไม่ใช่มุสลิมอ่านกุรอานไม่เป็นถามเราอาจารย์ผมอยากจะเรียนกุรอานซูเราะห์แรกควรจะเรียนอะไรครับอ่านอาหรับไม่ได้แต่อยากเรียนอัลกุรอานคนกาเฟรนะพี่น้องจำอย่างหนึ่งเลยว่าเวลาเขาอยากเรียนกุรอานเขาไม่ได้อยากอ่านให้เก่งแบบเราไม่ใช่ลูกคอ7 ชั้นแต่เขาอยากจะอ่านและอยากจะรู้ว่าอัลลอฮ์บอกอะไรแก่เขาคนไม่ใช่มุสลิมอยากรู้ว่าอัลลอฮ์บอกอะไรส่วนมุสลิมเดิมไม่ใช่ทุกคนนะครับช่างเถอะอัลลอฮ์บอกอะไรกูอ่านเสียงเพราะเป็นใช้ได้อินนาลิลลาห์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนนี่คือความหมดบารักัตในชีวิตพี่น้องที่รักซอฮาบะห์นบีอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เคยกล่าวเอาไว้ว่าซอฮาบะห์นบีอาวุโสเขาเหล่านั้นเนี่ยนะครับلم يحفظ من القرآن إلا السورة أو نحوها เขาจำกุรอานบางซูเราะห์เท่านั้นเองแต่ซอฮาบะห์ทั้งหมดอัลลอฮ์ให้ริสกีในการปฏิบัติอามัลตามกุรอานได้หมดเลยและจะมีมาในยุคหนึ่งคนต้องจำกุรอานจะมีเยอะมากมินฮุมุสซะบีวัลอะมะทั้งเด็กทั้งคนตาบอดจำกุรอานได้หมดเลยแต่คนยุคนั้นเขาไม่สามารถจะปฏิบัติตามคำสั่งที่อัลลอฮ์ใช้ในกุรอานได้แสดงว่าอะไรพี่น้องซอฮาบะห์เตือนเราว่าอะไรจำกุรอานหมดแต่ถ้าไม่อามัลตามไม่ปลอดภัยจำไม่หมดแต่เรียนรู้และปฏิบัติตามได้อินชาอัลลอฮ์ปลอดภัยกุรอานจึงลงมาเพื่อเปลี่ยนแปลงมนุษยชาติจากความเลวร้ายไปสู่สิ่งที่ดีงามแล้วกุรอานคือแหล่งความรู้ทั้งหมดในนั้นพี่น้องไม่แปลกใจเลยนะกุรอานมาจะยกคนให้สูงขึ้นด้วยกับกุรอานด้วยกับศาสนาจริงหรือไม่เรื่องหนึ่งพี่น้องนี่จะเตือนตัวผมและตัวท่านสิ่งที่เปรียบเทียบง่ายๆ
ว่าคนเวลามีศาสนาการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นยังไงพี่น้องหลักการอิสลามหลักการหนึ่งเขาเรียกว่าเวลาจะแต่งงานกันเนี่ยนะครับมันมีหลักพิจารณาคู่ครองว่ากูฟูภาษามลายูบ้านผมก็เรียกว่ากูปูนั่นคือกิฟาความเท่าเทียมกันระหว่างชายเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวมวยจะชกกันนะพี่น้องน้ำหนักต้องได้ไม่ใช่ไอ้นี่หนักบึ๊บไอ้นี่เบาต่อยไม่สมศักดิ์ศรีเขามีจนอุลามะให้ทัศนะว่าผู้หญิงบางคนอยู่ตระกูลดีเวลาเลือกผู้ชายแต่งงานตระกูลให้สมกันด้วยยกเว้นอย่างเดียวพี่น้องถ้าคนผู้ชายมีความรู้ศาสนาต่อให้ไม่มีตระกูลดีอะไรเลยอิสลามยกย่องสามารถสู่ขอผู้หญิงที่มีตระกูลสูงได้ทันทีเพราะอะไรพี่น้องเพราะสิ่งที่เป็นอีมานสิ่งที่เป็นศาสนาเปลี่ยนแปลงและยกฐานะเขาขึ้นพี่น้องนี่อัลลอฮ์ให้เกียรติเลยบอกกับเราว่ากุรอานอัลลอฮ์ลงมาในไลลาตุลกอดรและยกย่องคืนนี้ด้วยว่าขัยรุมมินอัลฟิชร์ดีกว่าพันเดือนอัลลอฮ์บอกชัดเจนนะพี่น้องว่าผลบุญในไลลาตุลกอดรเขาเรียกค่ำเลขขี้ใน10สุดท้ายรอมฎอนดีกว่า 1,000 เดือนบอกเลยว่าดีกว่า 1,000 เดือนการันตีรับรองโดยอัลลอฮ์เชื่อไหมครับพี่น้องเราเชื่อแต่แปลกเราไม่ลงสนามนบีเอติกาฟ10สุดท้ายอยู่มัสยิดของเราเอติกาฟอยู่บ้านถ้าภาษามลายูบ้านผมไม่ใช่เอติกาฟเขาเรียกตีโดเลยนอนไปน้องบอกเราอยากได้1,000 เดือนทำไมเราไม่พยายามหาที่เราไม่พยายามเพราะอีมานพลังเราไม่มีไม่เหมือนลงทะเบียนไทยชนะชัดเจนว่าได้เห็นแอปปั้นขึ้นเลยพี่น้องที่รักต่อให้แข่งกับเพื่อนตั้งแต่ตี 4เราก็พร้อมจะต่อสู้ในการลงแอปไม่ได้ด่าเขาอีกลงไม่ได้บนอีกลงทะเบียนอะไรก็แล้วแต่พี่น้องลองดูสิครับถ้าเป็นเงินแล้วเราเห็นตัวหน้ายังไงเราก็ทุ่มเต็มร้อยจำได้ไหมโควิดก็โควิดเถอะพี่น้องเอ้ยบทจะแจก6 โมงเราเรียบร้อยหน้าธนาคารซับยาวเลยเพิ่มต่อยกันอีกพี่น้องแย่งซับแต่ไม่เคยมีมุสลิมต่อยกันแย่งซับหน้าละหมาดแปลกไหมไม่เคยมีมุสลิมแย่งซับหน้าละหมาดคนอาซานไปแล้วอีกอมักไปแล้วค่อยๆเดินมายังทันซับหน้าเลยพวกดันเราขึ้นอีกแต่ซับเงินนะไม่ต้องรอเราไปตั้งแต่ก่อนธนาคารเปิดพี่น้องนี่คือสิ่งที่เวลาอาคิเราะห์เรามองไม่เห็นอัลลอฮ์บอกดีกว่า 1,000 เดือนให้เกียรติในคืนแห่งการประทานกุรอานลงมาในการเปลี่ยนแปลงและลงมาในรอมฎอนไลลาตุลกอดรดังนั้นพี่น้องครับรอมฎอนเราจะเข้าเนี่ยคนที่ใจร้อนคนที่อัคลากยังร้อนเข้ารอมฎอนต้องนิ่งให้ได้ดูสิพี่น้องหะดีษนบีสอนใครยั่วยุท่านบอกอินนีซออิมทำไมต้องบอกกับพี่น้องเตือนตัวเองด้วยว่าเราบวชบางทีเจอคู่อริพี่น้องที่รักนะพวกไม่ได้โดนแซวนิดแซวหน่อยขึ้นเลยพี่น้องนะซัดเลยนบีบอกว่าอินนีซออิมฉันบวชวันนี้ฉันถือศีลอดเตือนตัวเองเตือนตัวเขาเราถือศีลอดมารยาทต้องเปลี่ยนถ้าฝึกใจเย็นได้ในรอมฎอน1 เดือนเข้าสู่เดือนชาววัลไปซุลกะดะซุลฮิจญะห์อีก1 ปีข้างหน้าอินชาอัลลอฮ์นิสัยเปลี่ยนไปแล้วพฤติกรรมใดถ้าเราฝึกเป็นประจำ1 เดือนมันจะติดเป็นนิสัยอันนั้นนักวิจัยเขาวิจัยนะครับพี่น้องลองท
ใครไม่เคยละหมาดดุอาลองดุอาในรอมฎอนทุกวันติดเลยพี่น้องเหมือนคนแก่ติดเฟซอะเคยเห็นคนแก่ติดเฟซไหมฮะดูแล้วน่าสงสารมากเลยจะกดไลค์ต้องถามลูกเนี่ยจะคอมเมนต์ต้องถามหลานมาเล่นเฟซตอนแก่พี่น้องลองให้เล่นไม่ถึงเดือนพี่น้องเล่นแป๊บเดียวติดเลยคราวนี้1 เดือนนะพี่น้องพฤติกรรมถ้าพยายามอยู่กับมันอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ติดแน่นอนเลยบอกว่าเมื่อเข้าสู่รอมฎอนฮะดิษกุดซีฮะดิษนี้ท่านนบีพูดโดยอ้างพาดพิงไปถึงอัลลอฮ์บอกว่ากุลอามัลอิบนีอาดัมแล้วอามันของมนุษย์ทั้งหมดเป็นของเขาเองพี่น้องละหมาดพี่น้องอ่านกุรอานพี่น้องซิกรุลลอฮ์ทำเท่าไรท่านได้เท่านั้นอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตอบแทนผลงานเป็นของพวกท่านอิลลัสซอมนอกจากถือบวชอย่างเดียวแสดงว่าการถือศีลอดอัลลอฮ์บอกว่าฟาอินนะฮูลีมันเป็นของข้าว่าอานะอัจซีบีอัลลอฮ์ว่าฉันจะตอบแทนเขาเองแสดงว่าเราบวชเหมือนกันพี่น้อง12 ชั่วโมงตั้งแต่ซุบฮีจนมักริบโดยประมาณบวชเหมือนกันแก้บวชเหมือนกันเวลาเดียวกันแต่ได้ผลไม่เหมือนกันจริงไหมครับละหมาดเนี่ยยะมาอะห์ที่มัสยิดพี่น้อง27 เท่าเชมักก็ได้27บางซุปก็ได้27บางซอเลก็ได้27เหมือนกันแต่บวชผลบุญรอมฎอนอัลลอฮ์จ่ายให้ไม่เท่ากันงานเหมือนกันแต่ให้ไม่เท่าเพราะอะไรพี่น้องดูว่าพฤติกรรมแต่ละคนเหมือนกันไหมบางคนนอนยาวเลยนอนเหมือนได้บุญรอมฎอนบางคนบอกไม่เป็นไรอาจารย์นอนเป็นอิบาดัตอัลลอฮ์ท่านนอนเป็นอิบาดัตนะพี่น้องกินซอสกับยาแก้แพ้สัก2 เม็ดแล้วหลับยาวเลยบอกนอนเป็นอิบาดัตไม่มีนะครับนอนได้บุญนี่ไม่เกินซอฮาบะห์ละหมาดจนพี่น้องที่รักเอ้ยเขาอิบาดัตจนสุดตัวของเรานอนจนหมดแรงนอนจนเหนื่อยนอนจนปวดหัวนอนจริงๆพี่น้องตื่นมาละหมาดซอฮ์นอนเลยลุกอีกทีอัสซัดนอนต่อตื่นมามักริบมะเรียกลงมาเปิดศีลอดนะเผลอๆนอนต่อพี่น้องหลังตะเราะเวห์นอนอย่างเดียวผลบุญไม่เท่าแน่นอนเลยบอกพี่น้องว่ารอมฎอนอัลลอฮ์ตอบแทนให้ตามเนื้อผ้าไม่มีใครรู้ว่าใครจะได้เท่าไหร่จนวันกิยามะห์และตรงนี้พี่น้องยัตรุกุตะอามะฮุวะชะราบะฮุมินอัจลิเขาทิ้งอาหารทิ้งน้ำเพื่อข้านี่คืออัลลอฮ์พี่น้องดูนะครับว่าผมเตือนวัยรุ่นอีกนะครับอินชาอัลลอฮ์เวลาเราสู่รอมฎอนเมื่อวานไปบายานที่หัวเขาสงขลาผมบอกว่าพอเข้ารอมฎอนเนี่ยเดี๋ยวจะมีคำถามจากวัยรุ่นนะคุยกับผู้หญิงได้ไหมอาจารย์คุยกับผู้ชายได้ไหมครับเล่นเฟซได้ไหมมันถามว่าเล่นเฟซได้ไหมนะเล่นโซเชียลได้ไหมไอ้นั่นได้ไหมดูทีวีได้ไหมดูละครแบบไหมผมเลยบอกเมื่อคืนว่ามันถามนี่ขอโทษนะครับมึงถามอย่างกับเดือนอื่นฮาลาลทำอย่างกับว่าเดือนนี้ไม่ได้นะคุยกับผู้ชายเดือนอื่นเอาเลยเต็มที่ไม่ใช่ทำไมเดือนอื่นเขาไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่แต่เดือนนี้เป็นเดือนที่อัลลอฮ์จะให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคนอยากจะทำดีมากขึ้นคน
บอกกับพี่น้องไปแล้วว่าอัลลอฮ์ลงมาในกุรอานลงกุรอานในรอมฎอนและมาบอกในสุรบะกะเราะห์อีกว่าชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอานเดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการลงอัลกุรอานลงมาฮุดัลลินนัสเพื่อเป็นทางนำแก่มนุษยชาติอันดับแรกในรอมฎอนอามานที่จะทำให้เราดีขึ้นจงอ่านกุรอานให้มากพี่น้องอิกเราะอุลกุรอานนบีบอกว่าท่านทั้งหลายจงอ่านอัลกุรอานฟะอินนะฮูแท้จริงกุรอานนั้นยะตียอมัลกิยามะห์ชะฟีอะลิอัศฮาบิมันจะมาในวันกิยามะห์เพื่อมาช่วยเหลือคนที่อ่านมันพี่น้องในหะดีษนบีหะดีษอื่นบอกว่าอัสซิยามุลกุรอานการถือศีลอดและการอ่านกุรอานนั้นจะชะฟาอะห์ช่วยเหลือได้กับคนที่ปฏิบัติมันสิ่งนี้จะช่วยท่านในวันกิยามะห์พี่น้องวันนี้เราต้องอ่านให้ได้ในรอมฎอนวัยรุ่นด้วยนะวัยรุ่นคนอายุเยอะผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะปะนี่นะอูบิลลาฮิมินซาลิกถ้า60แล้วไม่อ่านกุรอานแล้วก็เตรียมเถอะครับพี่น้องที่เราห่วงคือวัยรุ่นเนี่ยไอ้ที่มาฟังบะยานนี่พี่น้องอัลฮัมดุลิลลาห์อย่างน้อยมันเอามาฟังบ้างแต่ไอ้ที่ยังอยู่ฮะละกอน้ำแข็งนี่รู้จักฮะละกอน้ำแข็งไหมฮะละกอไอ้นะป้างงอีกอะไรของมันว่าไอ้เดี๋ยวถามวัยรุ่นตอนเลิกบางคนอยู่ฮะละกอยาบ้าบางคนเขาเรียกว่าวัยรุ่นสายเสพเข้าใจวัยรุ่นสายเสพไหมครับเราไม่เข้าใจหรอกเพราะเราวุ่นกับทะเลาะกันว่ามึงสายเก่าหรือสายใหม่ตอนนี้วัยรุ่นมันอยู่สายเสพมันไม่เก่ามันไม่ใหม่มันเสพอย่างเดียวเลยเก่าใหม่ยังละหมาดนะพี่น้องแต่วัยรุ่นสายเสพไม่ละหมาดเลยเอาเวลาเถียงกันเรื่องสายเก่าสายใหม่ไปยุ่งเรื่องสายเสพบ้างชีวิตจะดีขึ้นวัยรุ่นบางทีไม่ได้อ่านกุรอานพี่น้องใช้ชีวิตอยู่กับมัสยิดบอกรอมฎอนนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์ต่อให้อยู่ในวงเลวร้ายอย่าลืมนะอ่านกุรอานด้วยแม้กระทั่งซูเราะห์สั้นๆก็ยังดีอย่าไปดูถูกมันนะบังผมเจอเคสหนึ่งมีมุสลิมคนหนึ่งถามเราว่าอาจารย์สามีหนูเล่นยาไอซ์ฝนตกเลยครับอัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮ์ไม่ให้กลับห้ามลุกไปไหนทั้งสิ้นออกไม่ได้แล้วแหละบ้างนะเขาเรียกว่าอัลลอฮ์ขังท่านไว้ในนี้แล้วชาลอนะอัลฮัมดุลิลลาห์บอกสามีหนูเสพยาไอซ์แต่มันแปลกนะอาจารย์บอกมันแปลกผมก็ว่าแปลกเรื่องอะไรหนูเคยแอบตามบังไปค่ะอาจารย์ไปดูในวงที่เขาเสพยากันนะมุสลิมทั้งนั้นเลยมุสลิมทั้งนั้นเลยมุสลิมทั้งนั้นเนี่ยยังไม่แปลกนะครับแต่ที่แปลกกว่านั้นนะอาจารย์หนูแปลกใจมากทำไมอะครับเวลาเขาเสพยาเขาเปิดบะยานอาจารย์ฟังไปด้วยว่ามันไม่เปิดกัญชาฟังนะมันไม่เปิดเมทัลลิก้าฟังนะครับเปิดบะยานศาสนาตรงหน้าแต่เสพยาไปด้วยผมบอกกะว่ากะครับอัลฮัมดุลิลลาห์บางกะยังไม่เลวเกินแกงยังเปลี่ยนได้แสดงว่าใจลึกๆยังต้องการศาสนาอยู่นะวัยรุ่นวันนี้นะครับพี่น้องบอกว่ากุรอานในเดือนรอมฎอน
ไหวหรอกครับพี่น้องบอกมึงอย่ารวมตัวกันนะวัยรุ่นมึงอย่าเสพยานะวัยรุ่นถ้าผมพูดแล้วมันเชื่อหมดทุกคนนะป่านนี้ธุรกิจยาบ้าเจ๊งนานแล้วพี่น้องมันไม่เชื่อหมดแต่ขออย่างเดียวอย่างน้อยที่สุดในรอมฎอนเจอหน้าแล้วพวกเราทั้งหมดสายวัยรุ่นสายเสพอ่านกุรอานนะให้เวลากับกุรอานอ่านสักนิดถ้า1 เดือนอ่านกุรอานได้ชีวิตเปลี่ยนแน่นอนพี่น้องผมท้าเลยนะครับพี่น้องว่ากุรอานนะถ้าอ่านเป็นประจำแล้วไม่อยากเป็นคนดีท่านก็แปลกในความเป็นคนแล้วครับพี่น้องคนหัวใจแข็งอย่างอุมัร อิบนุ ค็อฏฏอบได้ยินกุรอานไม่กี่อายะห์พร้อมจะเปลี่ยนเป็นคนดีเลยวันนี้เราเป็นมุสลิมกุรอานอย่าขาดอ่านในบ้านอ่านกับภรรยาอ่านกับลูกอ่านกับเพื่อนแล้วกุรอานจะเปลี่ยนชีวิตท่านแน่นอนนี่คืออันดับแรกจงอ่านกุรอานให้มากท่านนบีบอกอีกในหะดีษบอกว่ามัจตมะกอมฟีบัยตินมินบุยูติลลาห์ยัตลูนกิตาบอัลลอฮ์วะยะตะดารอซูนะฮุบัยนะฮุมไม่มีกลุ่มชนใดที่รวมตัวกันแล้วเรียนแล้วอ่านศึกษาอัลกุรอานในมัสยิดหรืออุลามะบอกว่านอกมัสยิดก็ตามนอกจากว่าสักีนะห์ความสงบจะลงมาในที่นั้นวันนี้มุสลิมขโมยเยอะซินามะความชั่วเยอะอย่างเดียวพี่น้องเสียงกุรอานเราขาดแต่เสียงทีวีเรากันนำเสียงกุรอานเราน้อยแต่เสียงเพลงเรามากเด็กรวมตัวเรียนกุรอานน้อยแต่เด็กรวมตัวกันเล่นเกมมีมากสังคมกำปองหมู่บ้านมุสลิมถ้าเป็นแบบนี้เจริญยากพี่น้องที่รักจริงนะมั้ยวันนี้เราดูสิครับท่าทองใหม่นี่มุสลิมเยอะมากในบริเวณนี้เราลองช่วยกันสิพี่น้องที่รักเปลี่ยนสังคมนะเปลี่ยนเป็นคนดีนะครับแม่เสียดายผมไม่ได้สมัครสสและก็จะไม่สมัครด้วยอินชาอัลลอฮ์ดูอาด้วยนะไม่แน่พูดไปพูดมาผมสมัครขึ้นมานี่หมาเลยนะครับดูอานะพี่น้องพูดกันตรงๆและใจๆให้ผมทำงานดาวะตลอดชีวิตอย่าคิดเข้าสู่ตำแหน่งการเมืองโดยเด็ดขาดไม่ใช่ไม่ดีนะให้คนอื่นทำแต่ครับให้ผมปากแบบนี้อยู่ตรงนี้ดีแล้วบอกว่าจะเปลี่ยนสังคมไม่ต้องใช้งบประมาณแม้แต่บาทเดียวจริงๆนะยิ่งชุมชนมุสลิมนะขออย่างเดียวเองให้อยู่ในอามันละหมาดกุรอานให้แน่นอินชาอัลลอฮ์ของเลวหมดครับยาเสพติดลดละเลิกไม่พ้นถ้าไม่ละหมาดลิง3 ตัวเอาไม่อยู่พี่น้องต้องมีละหมาดอีก1ถึงจะเอาอยู่ลดไม่ได้เลิกไม่ได้ถ้าไม่ละหมาดถ้าไม่ใช่มุสลิมอีกเรื่องแต่ถ้ามุสลิมบอกเลยพี่น้องว่าบารักัตความสงบในกำปองจะเกิดเมื่อเสียงกุรอานถูกอ่านแล้วมันมีบารักัตมากพี่น้องผมไปภูเก็ตมาก่อนจะมานี่มัสยิดภูเก็ต3 กองเนี่ยนะมีคนเข้ารับอิสลามคนหนึ่งแปลกมากไอ้บางนี่เข้ารับอิสลามเนี่ยไม่มีใครไปด่าว่าเขาแม้แต่คนเดียวเขาเป็นพุทธไม่มีใครเดินไปบอกเขาว่าเป็นอิสลามนั้นดีนะจริงๆอิสลามไม่ใช่ส้มบางมดหรือว่าลองกองตันยงมักไม่ต้องโฆษณาไปน้องนะเราไม่ต้องไปบอกเขามาเยอะแยะไปน้องดีนะขอรับพี่น้องอยู่ที่ตัวท่านทำตัวไอ้บางนี่ไม่มีใครเคยเดินไปบอกแต่อย่างเดียวได้ยินเสียงอาซานทุกวันเลยสถานที่ทำงานใกล้มัสยิด
ได้ยินเสียงอาซานทุกวันจนเกิดความสงสัยว่าเสียงอะไรวันหนึ่งพี่น้องขี่มอไซค์ผ่านหน้ามัสยิดได้ยินเสียงอาซานพอดีเบรกรถเข้ามาในมัสยิดหาอิหม่ามพูดคุยสุดท้ายบอกว่าผมอยากเป็นมุสลิมอิหม่ามก็ถามตรงๆจะเอาเมียใช่ไหมเพราะบางทีมันเข้ามาไม่กี่เคสหรอกครับพี่น้องถ้าไม่เอาเมียก็เอาผัวสองอย่างส่วนใหญ่ที่เจอนะถามตรงๆเลยเอาเมียไหมบอกเปล่าไม่มีเมียด้วยอยากเข้าเพราะศรัทธาสะดุดแรกในการเข้ารับอิสลามได้ยินเสียงอาซานพี่น้องลองบอกผมสิครับแต่อย่าบอกดังนะเสียงอาซานกับกุรอานเนี่ยเหมือนกันไหมฮะอาซานกุรอานอีกเรื่องฟังอาซานใจยังสะดุดแล้วถ้าคนอยู่กับกุรอานล่ะพี่น้องที่รักลองบอกผมสิว่าใจจะไม่อ่อนเลยได้ยังไงกุรอานเป็นคำพีของอัลลอฮ์เป็นคำพูดของอัลลอฮ์พี่น้องฟังเพลงอะคำพูดของคนท่านอย่าร้องไห้แต่เพลงเดียวชอบแทบตายก็กลับไปกลับมาฟังสัก10 รอบพี่น้องเบื่ออัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนฟาติฮะอ่านตั้งแต่เด็กจนวันนี้จนแก่จะตายอยู่แล้วเบื่อไหมครับอ่านอันนั้นแล้วอ่านทุกวันด้วยไม่เบื่อนี่คือนูรของกุรอานกุรอานในรอมฎอนพี่น้องอ่านนะครับอุลามะสลัฟในอดีตเวลาถึงรอมฎอนเมื่อไรหยุดการสอนบายานทุกเรื่องเหลือกุรอานอย่างเดียวหะดีษจบฟิกหยุดนะฮูจบพี่น้องเรื่องทั้งหมดหยุดให้เวลากุรอานหมดเลยอิหม่ามชาฟีรอฮิมะฮุลลอฮ์จบกุรอานวันหนึ่งไม่รู้เป็นกี่10 เที่ยวบางคนจบในละหมาดบางคนจบนอกละหมาดแต่สำคัญที่สุดคนซอเลห์รอมฎอนเดือนแห่งกุรอานสามีภรรยานะจากที่เราเคยควงแขนกันไปเที่ยวตลอดทุกปีรอมฎอนปีนี้หาเวลาในบ้านอ่านกุรอานสามีภรรยาและลูกพ่อแม่ลูกอ่านกุรอานด้วยกันนะครับพี่น้องแล้วดูสิว่าบารักัตชีวิตคู่มันเป็นยังไงหาเวลาในการอ่านกุรอานกับลูกหาเวลาในการอ่านกุรอานกับสามีกับภรรยาท่านคนถามผมว่ารอมฎอนอาจารย์เราไปฮาลาะห์กุรอานกับเพื่อนกับอ่านกับสามีอันไหนดีกว่ากันอ่านกับสามีดีกว่าเราไปฮาลาะห์กับเพื่อนกับอ่านกุรอานกับเมียอ่านกับเมียดีกว่าดียังไงอะพี่น้องอย่างน้อยท่านได้กระตุ้นในบ้านให้มีเสียงกุรอานท่านได้กระชับความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับภรรยาด้วยกับอิสลามบารักัตยิ่งในรอมฎอนนี่พี่น้องที่รักนี่เดือนรอมฎอนเนี่ยไม่รู้หรอกครับว่าเราจะถึงหรือไม่บางคนดูเดือนคืนนี้พรุ่งนี้ตายบางคนดูเดือนแล้วกินโซฮอดแล้วคนอาซาซุบัยตายความตายไม่แน่ขออย่างเดียวบัลลิกนารอมฎอนขออัลลอฮ์ให้เรามีชีวิตเข้าสู่รอมฎอนด้วยนี่คืออันดับแรกอ่านกุรอานนะพี่น้องศึกษากุรอานและทุ่มเทกับกุรอานให้มากกว่าเดือนอื่นเตือนตัวผมด้วยนะครับนะบางทีก็พูดมากพี่น้องที่รักอ่านกุรอานไม่ค่อยเยอะนี่เตือนตัวเองเวลาเราเตือนเราด่าไม่ใช่ด่าท่านอย่างเดียวด่าตัวเองด้วยนะที่ผมเตือนผมพูดทั้งหมดด่าตัวเองหมดเลยบอกว่ารอมฎอนให้ความสำคัญกุรอานและสองอามันหนึ่งในรอมฎอนไม่มีในเดือนอื่นนั่นคือละหมาดตะเราะวีห์มันก็มารอมฎอนใครที่ยืนขึ้นละหมาดในรอมฎอนละหมาดตะเราะวีห์อีมานันวะอิห์ติซาบันอีมานและมีหัวใจมุ่งผลบุญจากอัลลอฮ์กุฟิรอัลลอฮ์มาตะกัดดะมะมินซัมบิ
อัลลอฮ์อภัยโทษให้ในบาปที่ผ่านๆมาพี่น้องเดือนรอมฎอนมีตะเราะเวห์หัวใจของตะเราะเวห์ที่สุดนะครับพี่น้องไม่ได้อยู่ที่จำนวนรอกะอะห์ไม่อยู่ที่จำนวนเลยไม่อยู่ที่จำนวนเลยว่าจะ8หรือ20จะทำ40ก็ลองนะพี่น้องไม่ปลื้มไม่ได้อยู่ที่จำนวนเลยหัวใจของตะเราะเวห์มันอยู่ที่ความขุชัวในการอ่านของท่านในการละหมาดของท่านคิดจะมาแล้วยืนขึ้นละหมาดในซอฟแล้วคิดซะว่านี่คือละหมาดตะเราะเวห์ครั้งสุดท้ายของเราพี่น้องที่รักซอฮาบะห์นบีละหมาดตะเราะเวห์ยืนกันเกือบถึงโซฮ์พี่น้องยืนจนต้องค้ำหอกอ่านนานมากแต่เราอาจจะไม่ได้นานเหมือนซอฮาบะห์ขนาดไม่นานเหมือนซอฮาบะห์อิหม่ามยังโดนด่าเลยพี่น้องบางทีทำไมมันอ่านนานจังพี่น้องอย่าบ่นนะครับวิธีแก้เลือกละหมาดมัสยิดที่อ่านสั้นไม่บ่นเลยไม่ต้องวิจารณ์ด้วยเพราะละหมาดตะเราะเวห์เป็นละหมาดตะตะวุเป็นละหมาดสมัครใจเขาอ่านนานถ้าท่านไม่ไหวเลือกที่มัสยิดอ่านสั้นถ้าไม่มีละหมาดเองที่บ้านถ้าคิดจะมาแล้วสมาธิท่านต้องได้ละหมาดให้แน่นและอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะอภัยโทษให้ในบาปที่เราผ่านมาพี่น้องรอมฎอนนะครับใครเข้าสู่รอมฎอนและไม่ได้รับการอภัยโทษนบีเคยอามีนกับคำสาปของอิบริสมันอัดรักรอมฎอนฟะลัมยุกฟัรละห์ใครที่มีชีวิตเข้าสู่รอมฎอนแต่ไม่ได้รับการอภัยโทษให้คนนี้เขาเรียกว่าคนที่พลาดโอกาสอันดีงามมากๆพี่น้องละหมาดตะเราะเวห์พี่น้องละหมาดกิยามและ3เดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการขอดุอาครับพี่น้องคนถือศีลอดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้ว่าอินนัลซออิมแท้จริงคนถือศีลอดแล้วละดะวะตันมาตุรัตเขาจะเป็นมีดุอาที่อัลลอฮ์จะไม่ปฏิเสธคนถือบวชดุอามุสตะจับเราเข้าสู่รอมฎอนพี่น้องจงขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้มากๆจงขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้มากๆจงดุอาอัลลอฮ์ให้มากๆสิ่งที่ต้องขอมากๆนั่นคือการขอให้อัลลอฮ์อภัยโทษเพราะดุอาเดียวพี่น้องที่นบีสอนอิชาถ้าไปทันในคืนไลลาตุลกอดรขอกับอัลลอฮ์นะว่าอัลลอฮุมะอินนะกะอัฟูโอ้อัลลอฮ์แท้จริงพระองค์คือผู้อภัยตุฮิบบุลอัฟวะพระองค์ทรงรักการให้อภัยฟะฟุอันนีขอพระองค์ได้โปรดอภัยให้ข้าพระองค์ด้วยดุอาให้อัลลอฮ์ยกโทษดุอาให้อัลลอฮ์เมตตาดุอาให้เราได้เป็นชาวสวรรค์ดุอาให้ลูกศอเลห์ดุอาให้ครอบครัวเราบารักัตดุอาให้พี่น้องมุสลิมทั่วโลกอินชาอัลลอฮ์พี่น้องรอมฎอนจะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตรอมฎอนคือเดือนแห่งอันยิ่งใหญ่รอมฎอนคือเดือนแห่งความจำแนกระหว่างอีมานกับกุฟรรอมฎอนคือเดือนแห่งพลังรอมฎอนคือของขวัญแก่มนุษยชาติจงเข้าสู่รอมฎอนอย่างเต็มที่จงใช้ชีวิตในรอมฎอนอย่างเต็มที่พี่น้องด้วยการอิบาดัตด้วยการขอดุอาและท้ายสุดที่จะเตือนผมและเตือนตัวท่านอย่าลืมนะครับ
อิอ์ติกาฟใน10สุดท้ายรอมฎอนเอาชีวิตมาอยู่ที่มัสยิด10วันสุดท้ายรอมฎอนอามัลอันนี้นบีไม่ทิ้งตลอดชีวิตปีสุดท้ายที่นบีจะวะฟาตนบีอิอ์ติกาฟ20 คืนพี่น้องที่รักท่านนบีไม่เคยเลิกในการอิอ์ติกาฟท่านนบีอยู่อิอ์ติกาฟอย่างสมบูรณ์วันนี้เราอาจจะไม่สมบูรณ์เราอาจจะมีงานตอนกลางวันช่วงกลางคืนพี่น้องมาสู่มัสยิดอิอ์ติกาฟใน10 คืนสุดท้ายแสวงหาไลลาตุลกอดรอยู่ในมัสยิดขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้มากและพี่น้องครับให้คิดเสมอว่ารอมฎอนนี่คือรอมฎอนสุดท้ายของเราปีหน้าจะไม่มีรอมฎอนสำหรับเราอีกแล้วรอมฎอนนี่คือรอมฎอนสุดท้ายถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายสิ่งที่พี่น้องอยากได้ที่สุดจากอัลลอฮ์คืออะไรถ้าอัลลอฮ์ให้ขออย่างสุดท้ายท่านอยากจะได้อะไรพี่น้องเคยถามตัวเองไหมครับว่าอยากได้อะไรสุดท้ายถ้าอัลลอฮ์ให้เราขอมองคำตอบเดียวขอความเมตตาจากอัลลอฮ์ขอการอภัยจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์อภัยอัลลอฮ์เมตตาพี่น้องสวรรค์พี่น้องอินชาอัลลอฮ์อย่าท้อแท้นะครับกับความชั่วที่เราทำไม่ผมพูดเสมอพี่น้องว่าไม่มีใครเป็นคนดีไม่ได้นอกจากคนที่ไม่คิดเปลี่ยนแปลงเป็นคนดีเท่านั้นเองไม่มีใครรักษาละหมาดไม่ได้นอกจากคนที่ไม่คิดจะละหมาดไม่มีใครจะใส่ฮิญาบไม่ได้ไม่มีใครจะเป็นคนดีขอเราไม่ได้นอกจากถ้าท่านจะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเมื่อใดจะเปลี่ยนแปลงรอมฎอนนี่แหละพี่น้องขอให้เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ทั้งหมดของผมและท่านอินชาอัลลอฮ์รอมฎอนเป็นเดือนแห่งการสร้างวีรบุรุษเป็นเดือนแห่งการสร้างบุรุษที่เข้มแข็งมันจะผ่านการขัดเกลาในเดือนรอมฎอนอินชาอัลลอฮ์และท้ายจริงๆพี่น้องรอมฎอนเดือนแห่งการอภัยโทษขออภัยและอย่าลืมอภัยให้กันด้วยนะครับพี่น้องมุสลิมสิ่งใดที่เราผิดพลาดกันไปนะพี่น้องอย่ารอรายอแล้วไปขอมาอัฟตั้งแต่ก่อนเข้ารอมฎอนท่านจะได้เข้ารอมฎอนอย่างบริสุทธิ์ท่านจะได้เข้ารอมฎอนอย่างเต็มที่ขอโทษพี่น้องขอโทษคนรอบข้างคืนดีกันซะเพราะใครที่ทะเลาะกันแล้วไม่คืนดีกันอัลลอฮ์จะไม่ยกโทษให้กับคนประเภทนี้จะเข้ารอมฎอนทำตัวสะอาดเลยก่อนเข้าเหมือนจะเข้าบ้านคนนะพี่น้องขอโทษนะครับตีนสกปรกไม่ล้างตีนเราก็ไม่ให้เข้าจะเข้าบ้านเราเท้าสะอาดเสื้อผ้าสะอาดและเข้ามาได้แล้วเดือนรอมฎอนอันยิ่งใหญ่จะเข้าแบบสกปรกแล้วพี่น้องอิสติฆฟารเตาบัตตัวขอโทษคู่กรณีซะหรือเราให้อภัยใครเคยล่วงเกินอะไรเรามาอัพให้หมดและเข้ารอมฎอนอย่างสบายใจอิบาดัตต่ออัลลอฮ์อย่างบริสุทธิ์และขอให้พฤติกรรมเราในรอมฎอนจงเอาไปใช้อีกนอกรอมฎอนอีก1 ปีที่เหลือถ้าอัลลอฮ์ให้มีชีวิตวันนี้พี่น้องครับถ้าอัลลอฮ์ให้คนในกุโบร์ฟื้นได้ถ้าอัลลอฮ์ให้คนในกุโบร์ขึ้นมาได้ผมว่าเขาก็อยากจะถือศีลอดเช่นกันเขาก็อยากจะทำความดีแต่ไม่มีโอกาสอีกแล้วสำหรับคนเหล่านั้นวันนี้เรายังเป็นมีโอกาสทำนะพี่น้องและขอดุอาให้อัลลอฮ์ยกโทษให้กับพี่น้องมุสลิมผู้ศรัทธาทุกท่านในอัลลัมบารซักทุกคนอามีนนะครับผมก็ค่ำคืนนี้นะครับพี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์ฝากพี่น้องมีคำถามไหมฮะมีไหมครับมีในช่วงท้ายเราเปิดมีอะไรไหมครับมีไหมครับบังอัลฮัมดุลิลละห์เข้าใจหมดนะอัลฮัมดุลิลละห์นะครับแล้วก็ไม่ถามแล้วนะละหมาดอะไรนะบวชแต่ไม่ละหมาดได้ไหมไม่ถามแล้ว
คำถามแบบนี้ให้สูญพันธุ์พร้อมไดโนเสาร์ได้แล้วนะไม่ต้องมาถามแล้วพี่น้องอะไรของมันบวชแต่ไม่ละหมาดบวชพี่น้องลำบากจะตายมันทำได้ละหมาดมันทำไม่ได้เลิกนะพี่น้องอินชาอัลลอฮ์นะเราก็ต้องพูดตรงๆนะคุยกันแบบคนใต้เลิกได้แล้วไอ้ใครยังไม่ละหมาดปีนี้เอาให้ครบเลยแต่ไม่ใช่ครบแค่รอมฎอนนะต้องครบหลังรอมฎอนด้วยบางคนตะเราะเวห์มาประจำพอหมดรอมฎอนหายจริงๆนะครับพี่น้องละหมาดสุนัตนะเราขยันมามัสยิดแต่เวลามาฟัดดู5เวลานบีขยันมามัสยิดของเราหายเสียดายสุราเราใช้ตอนเดือนบวชอย่างเดียวเดือนอื่นหายรองเท้าเต็มพี่น้องลองไม่เชื่อผมลองถ่ายรูปง่ายๆ before after ถ่ายรองเท้าแตะไม่ต้องถ่ายคนช่วงรอมฎอนกับหลังรอมฎอนพี่น้องรองเท้าหน้าสุราต่างเลยพี่น้องฉะนั้นอย่าขยันเฉพาะรอมฎอนคือเดือนฝึกเดือนต่อไปคือสนามจริงเดือนรอมฎอนคือเดือนฝึกเดือนตัรบียะห์เดือนในการสอนแต่เดือนสนามชกจริงตั้งแต่ชาววัดเป็นต้นไปนั่นคือเดือนจริงถ้ารอมฎอนละหมาดได้มัสยิดตลอดเดือนอื่นให้เต็มที่ด้วยอย่าให้สุราเหงานะครับมัสยิดกว่าจะสร้างได้ไม่รู้ทำงานน้ำชากันกี่รอบนะกรรมการมัสยิดบางทีตายไปแล้วไม่รู้กี่รุ่นสุราก็ไม่เต็มอยู่นั่นแหละสุราก็ไม่เต็มไปน้องนะฉะนั้นเสียตังค์สร้างแล้วมัสยิดใช้ให้คุ้มหน่อยพี่น้องอย่าเห็นมัสยิดพี่น้องอย่าเห็นบ้านของอัลลอฮ์มีค่าตอนปวดท้องแค่นั้นบางคนไม่เข้าสุราหรอกพี่น้องมันจะเข้าตอนปวดท้องเวลาผ่านปุ๊บเข้าห้องน้ำเลยแต่เวลาปกติไม่มาเลยพี่น้องมัสยิดอินชาอัลลอฮ์รอมฎอนนี่มามัสยิดและหลังรอมฎอนอย่าทิ้งมัสยิดและอีกหนึ่งอย่างนะพี่น้องคนจนคนมิสกินคนยากไร้ใครมีซะกาตไม่ต้องรอเดือนบวชนะถ้าครบพิกัดแล้วให้เลยคนจนมีแถวบ้านให้เขาเลยพี่น้องคนจนจะได้มีเงินซื้อกับข้าวกินในเดือนรอมฎอนและก็รอมฎอนอย่านะพี่น้องของเราเตือนหนึ่งอย่างผมด้วยรอมฎอนนี่มันหน้ามืดอยากกินทุกอย่างเลยนะน้ำอ้อยยังอยากกินนะพี่น้องเดือนอื่นเขาขายไม่เห็นมันซื้อดิไม่รู้มันจะฮิตอะไรมาตะบะแถวบ้านผมนี่เดือนอื่นเขาขายไม่ให้กินดิพี่น้องรอมฎอนน่ะขายน้ำตาลเปล่ายังกำไรเลยมันอยากกินหมดเลยเตือนตัวเองและเตือนผมด้วยรอมฎอนไม่ใช่เดือนแห่งความตะกร้านะครับไม่ใช่เดือนมหกรรมอาหารนะครับพี่น้องนะมุสลิมเราบางทีมหกรรมเป็นมหกรรมเลยพี่น้องเอาละไม่ว่ากันค้าขายมันต้องทำขายของขายแก้บวชปกติอยู่แล้วแต่ว่าสำคัญที่สุดอาหารมันกินได้กับข้าวมันซื้อได้แต่สำคัญยิ่งกว่านั้นละอัลละกุมตัตตะกูลเพื่อท่านจะได้ยำเกรงนะไม่ใช่เพื่อท่านจะได้ลงทุนอินชาอัลลอฮ์นะรอมฎอนได้อะไรบ้างน้ำหนักขึ้นละหมาดไม่เพิ่มละหมาดต้องเพิ่มนะเพิ่มสุนัตไม่ใช่เพิ่มฟัดดูเพราะฟัดดูมันเพิ่มไม่ได้สุนัตต้องเพิ่มใครเคยละหมาดดูฮาได้2 รอกะอ์รอมฎอนเราเพิ่มเป็น4เตือนตัวเองด้วยน่าด่าด้วยผมก็ขี้เกียจไปน้องไม่ใช่ว่าท่านไอ้คนบรรยายก็ไม่ใช่ทำได้หมดนะครับบางทีบอกตรงๆเตือนตัวเองด้วยฉะนั้นเราพยายามทำเป็น4อินชาอัลลอฮ์ใครไม่เคยละหมาดดูอาเลยรอมฎอนลองละหมาดสัก2 รอกะอ์ทำนะในรอมฎอน1 เดือนฝึกให้ติดและชีวิตจะติดอิบาดัตนี้ตลอดไปอินชาอัลลอฮ์นะครับก็ท้ายสุดนี้นะครับผมขอขอบคุณมากๆจะซักมุลลอฮ์คอยรอนิมามยูซุฟเรานะมาตรงนี้รู้สึกเหมือนเป็นญาติพี่น้องกันเลยนะงานสุเราอันซอริสุนนะนี่มาเรื่อยนะแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ถ้าอัลลอฮ์ประสงค์ก็ยังมาเรื่อยๆอิหม่ามซุฟตัวผมก็มาถ้ายังไม่ตายนะอินชาอัลลอฮ์นะดุอาให้เราทำงานดะวะห์กันไปเรื่อยๆนะครับดุอาให้ผมด้วยนะพี่น้องดุอาให้ผมได้เพิ่มอามันและอีหม่านด้วยและดุอาให้พี่น้องได้เพิ่มอีหม่านและอามันเช่นกันขอให้เราทั้งหมดได้เข้าสวรรค์ชั้นฟิรเดาส์กันทุกคนนะครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์ครับ
มีไหมครับมีแล้วก็มีข้าวสารใครตอบได้อาจารย์บอกข้าวสาร อัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ให้ผมถามแล้วก็อิหม่ามผมสักคำถามหนึ่งนะแจกข้าวนะบางนะมาชาอัลลอฮ์แม่พอให้เราตั้งคำถามนี่คิดไม่เคยออกนะดูมาฟังบรรยายแล้วได้ข้าวก็ไปกินอีกไปชนไก่เสียเงินยังไปฟังบรรยายได้ข้าวสารอีกพี่น้องเหลืออีกนิดเดียวอิหม่ามซุปแจกทองฮะชาอัลลอฮ์นะถามคำถามเดียวง่ายๆเลยนะครับพี่น้องว่างานวันนี้มัสยิดอันซอรีสุนนะเนี่ยเป้าหมายจริงๆเนี่ยเราอิหม่ามกรรมการมัสยิดเชิญพี่น้องเราเนี่ยต้องการให้ช่วยเหลือใครใครตอบได้เอาข้าวสาร1 ถุงนั่นอิหม่ามเราได้เลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ช่วยอิหม่ามนะแม่น้องมุสลิมายกด้วยนะครับอิหม่ามซุบนะครับได้พี่น้องเรานะครับช่วยเหลือ ครับช่วยเหลือเด็กกำพร้าครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะแล้วก็คนตอบเดี๋ยวสระก็ตังค์ด้วยนะครับให้เด็กกำพร้าเลยได้ข้าวสารด้วยนะจะจากกันแล้วขอบคุณมากครับอัลฮัมดุลิลละห์อีกสองคำถามนะผมว่าดูสิครับเนี่ยของผมมี2 คำถามนะว่าเขาเนี่ยจะเข้ารอมฎอนเนี่ยประมาณนะประมาณวันที่เท่าไหร่นะใครตอบได้แม่บางอาทิตย์หน้าเนี่ยมันคุมเยอะไปอิหม่ามครับไปข้างหลังกะแกยกมือครับผมอัลฮัมดุลิลละห์นะไม่13ก็14เขาเรียกตอบแบบหวานแหเลยนะได้1 ถุงแล้วไปแบ่งกันบางบอกอาทิตย์หน้านี่อ้อมกันไปว่ามันไกลมากนะอีก1 คำถามนะครับเดี๋ยวผมถามอีก1 คำถามว่าที่จริงอยากจะถามมาเนี่ยแต่ผมจำเองไม่ได้ด้วยว่าอย่าซากันล้อใครรอนนะครับพี่น้องถามนะครับว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอาง่ายๆเลยนะพี่น้องนะอิอ์ติกาฟในปีสุดท้ายของท่านกี่วันนั่นมายกแล้ว20 วันอัลฮัมดุลิลละห์ครับญะซากัลลอฮุค็อยรอนขอบคุณมากนะครับไงผมขอจากลาพี่น้องไปก่อนแล้วขอบคุณจริงๆนะขอให้เราได้เจอใหม่ในสวรรค์ชั้นฟิรเดาส์ทุกคนอามีนขอบคุณนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับครับขอบคุณอาจารย์บับลีอับดุลรอห์มานนะครับข้าวสารยังมีนะครับมีคำถาม ครับ แจกจนหมดนี่นะครับ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ แจกจนหมด